สวัสดีจากวอชิงตันค่ะนุ้ยจากมารินีชาแนลนะคะวันนี้นุ้ยจะมาตอบคำถาม1คำถามที่เพื่อนๆถามมาเยอะมากเลยค่ะว่านุ้ยฉีดน้ำหอมตรงไหนบ้างนะคะถ้าเพื่อนๆสนใจโปรดติดตามชมได้เลยค่ะและอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของนุ้ยนะคะคือการฉีดน้ำหอมสำหรับตัวนุ้ยรู้สึกว่ามันไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะแต่ว่าอย่างหนึ่งเลยเนี่ยก็คือเรื่องความสะอาดและกลิ่นกายของเราต้องไม่มีกลิ่นตัวเองที่ไม่พึงประสงค์นะมาผสมกับกลิ่นน้ำหอมที่เราต้องการให้เขาเป็นตัวเด่นนะคะสำหรับนุ้ยปกติแล้วนะคะน้ำหอมที่นุ้ยจะดูก็คือว่าน้ำหอมตัวนั้นน่ะมีการฟุ้งกระจายหรือมีการติดทนนานได้ดีแค่ไหนนะคะถ้าโดยทั่วไปอย่างเช่นโจมาโลนนุ้ยรู้อยู่แล้วว่าไม่ค่อยติดเท่าไหร่นุ้ยจะฉีดอย่างน้อย4สเปรย์ค่ะและจุดที่นุ้ยจะฉีดเนี่ยแต่ก่อนนุ้ยจะฉีดหลังหูตรงนี้นะแต่ตอนหลังเนี่ยนุ้ยเปลี่ยนมาฉีดตรงประมาณไหปลาร้าค่ะและบังเอิญมากก็คือนุ้ยไปฟังคลิปของคุณโรจาเป็นเพอร์ฟูเมอร์ของแบรนด์โรจาค่ะเขาก็แนะนำว่าไม่ควรจะฉีดตรงหลังหูเพราะว่าเนื่องจากน้ำหอมเนี่ยมันมีแอลกอฮอล์น้ำหอมทุกตัวเนี่ยมีแอลกอฮอล์นะคะซึ่งนอกจากมันอาจจะเกิดอาการระคายเคืองสำหรับคนเซนซิทีฟแล้วเนี่ยมันจะทำให้ตัวพวกสกินแคร์ถ้าเกิดใครทาเกิดไปตรงแถวคออะไรถึงขนาดนี้มันก็จะไปรบกวนพวกสกินแคร์เราด้วยหลังๆเนี่ยคือสักพักหนึ่งแล้วแหละนุ้ยเปลี่ยนมาฉีดตรงนี้เขาก็แนะนำว่าควรจะฉีดตรงไหปลาร้าซึ่งนุ้ยก็ฉีดตรงนั้นพอดีนะคะซึ่ง rule of thumb กฎทั่วไปเนี่ยในการฉีดน้ำหอมเขาบอกว่าให้ฉีดตรงจุดที่มีจุดชีพจรก็คือหลังหูตรงแถวพวกนี้ใช่ไหมมีไหมนุ้ยไม่แน่ใจนะคะแล้วก็ตรงข้อมือข้อพับขาอะไรประมาณนี้นะคะที่มีจุดชีพจรเพราะเขาเชื่อกันว่าความร้อนจากชีพจรที่เต้นเนี่ยมันจะทำให้กลิ่นเนี่ยฟุ้งกระจายมากขึ้นโอเคเราก็ทำตามนั้นไปนะฉีดตามจุดชีพจรแต่ว่าอย่างที่นุ้ยบอกหลังๆนุ้ยมาฉีดตรงไหล่ประมาณตรงไหปลาร้าเนี่ยแหละตรง2จุดนี้แล้วก็ตรงข้อพับตรงนี้แต่ก่อนนุ้ยฉีดตรงนี้เหมือนกันแต่ว่านุ้ยไม่ฉีดตรงนี้แล้วเพราะว่านอกจากเวลาเทสให้เพื่อนๆชมนะคะสาเหตุที่นุ้ยไม่ฉีดตรงข้อมือตรงนี้เพราะว่านุ้ยเป็นคนล้างมือบ่อยค่ะล้างปุ๊บเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะล้างอยู่ประมาณเท่านี้แต่บางทีมันก็เลอะมาถึงตรงนี้ทำให้น้ำหอมเนี่ยมันหายไปนุ้ยก็เลยไม่ฉีดตรงนี้แล้วค่ะและการฉีดน้ำหอมนะคะสมัยก่อนเนอะพอฉีดตรงข้อมือปุ๊บเราจะต้องเอามาถูแบบนี้ใช่ไหมคะซึ่งผิดนะคะเขาบอกว่าไม่ให้เอามาถูแบบนี้เพราะว่ามันจะเป็นการทำให้น้ำหอมเราช้ำค่ะเวลาฉีดนี่ก็พยายามฉีดให้ใกล้ตัวที่สุดเพราะอะไรบางคนแบบฉีดแบบไกลแบบเป็นฟุตหรือว่าฉีดน้ำหอมกลางอากาศแล้ววิ่งกระโดดเข้าใส่คือไม่รู้ทำอย่างนั้นทำไมเพราะว่าเวลาเราฉีดน้ำหอมเราต้องการให้โดนตัวเราค่ะเราไม่ได้เอามาทำรูมสเปรย์นะคะเพราะฉะนั้นพยายามฉีดให้โดนตัวเยอะที่สุดเพราะไม่ใช่อะไรเพราะว่ามันเปลืองเงินค่ะ4จุดหลักๆที่จะฉีดก็คือตรงนี้ไหล่1สเปรย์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 สำหรับน้ำหอมที่ไม่ค่อยติดทนนานอย่างเช่นโจมาโลนแต่ถ้าเกิดเป็นน้ำหอมที่ติดทนนานนะอย่างเดลิน่าเงี้ยนุ้ยก็อาจจะเลือกฉีดตรงไหล่2ที่แค่นั้นหรือว่าตรงข้อพับก็ได้ค่ะนะคะแล้วแต่ทีเนี้ยทำไมนุ้ยบอกว่าแล้วแต่ถ้าเกิดน้ำหอมที่กลิ่นติดทนนานดีๆและฟุ้งดีๆเนี่ยอย่างเช่นจะมี Chloe EDP ถ้าจำไม่ผิดตัวนั้นน่ะมันจะฟุ้งคือนุ้ยไม่รู้ว่ารบกวนคนอื่นไหมแต่จะรบกวนคนที่ฉีดเองอะค่ะเพราะว่าช่วงแรกเขาจะฟุ้งแสบจมูกมากถ้าเราฉีดตรงไหล่เนี่ยแล้วมันฟุ้งขึ้นมาเพราะมันใกล้จมูกเราจะรู้สึกแสบจมูกทันทีถ้าเรารู้ว่าน้ำหอมเรามีคาแรคเตอร์อย่างนั้นเนี่ยก็ต้องฉีดตรงข้อพับค่ะเพื่อที่ว่าเขาจะได้ไม่รบกวนจมูกเราเนาะถ้าเกิดอย่างเดลิน่านี่ก็คือแค่2สเปรย์พอแล้วนะคะหรือว่าอย่างเช่นบัคคารารูช540เนี้ย2สเปรย์พอแต่บัคคารารูชก็ยังจะฉีดตรงนี้อยู่เพราะว่ารู้สึกว่ากลิ่นที่ฟุ้งขึ้นมาเนี่ยมันหอมดีแต่อย่างเช่นถ้าเป็นหลุยส์วิตตองออมเรนอร์มาดเนี่ยนุ้ยแนะนำ1สเปรย์เท่านั้นค่ะหรือครึ่งสเปรย์อันนั้นคือแบบซูเปอร์เพอร์ฟอร์แมนซ์จริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้จักน้ำหอมเราด้วยอย่างบางคนเนี่ยเขาจะฉีดเขาบอกว่าต้องการให้มีเทรลเหมือนกับว่าเวลาเดินแล้วเนี่ย
กลิ่นเรายังฟุ้งตามอยู่คนจะได้สะกดรอยตามเราถูกนะคะหรือว่าสำหรับงานกลางคืนบางคนก็จะฉีดตรงข้อพับตรงข้อพับตรงเท้าค่ะซึ่งนุ้ยไม่เคยทำคือส่วนตัวนุ้ยเป็นคนไม่แคร์เรื่องการฟุ้งกระจายเท่าไหร่ว่าใครจะได้กลิ่นไม่ได้กลิ่นคือนุ้ยแคร์ตัวเองว่านุ้ยได้กลิ่นหรือเปล่าแล้วมันหอมไหมนะคะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดว่าน้ำหอมเราจะติดทนนานยืดอายุกลิ่นของเราได้ยังไงนะคะอันนั้นสิ่งคือไม่ว่าจะฉีดจุดไหนนะถ้าน้ำหอมนั้นไม่มีคุณสมบัติในการติดทนนานมันก็ไม่ค่อยช่วยค่ะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากให้น้ำหอมของเราติดทนนานหรือว่าฟุ้งกระจายดีๆเนี่ยบางคนเขาก็บอกว่าให้ moisturize ก็คือผิวเราต้องชุ่มชื้นผิวไม่แห้งให้ไปขัดผิวให้ไปทาโลชั่นให้ผิวชุ่มชื้นมันก็จะช่วยให้กลิ่นเนี่ยติดทนนานขึ้นซึ่งนุ้ยก็ไม่รู้นะว่ามันช่วยหรือไม่ช่วยเพราะนุ้ยเองเนี่ยเป็นคนไม่เคยผิวแห้งนุ้ยเป็นคนทาน้ำมันที่ตัวอยู่แล้วก็โลชั่นด้วยคือ2ชั้นแต่ว่าสำหรับนุ้ยรู้สึกว่ามันอาจจะช่วยได้นิดหน่อยไม่ได้ช่วยมากหรือบางคนเขาก็บอกว่าให้ซื้อน้ำมันกลิ่นน้ำหอมนั้นมาทามันก็จะช่วยให้แบบน้ำหอมเนี่ยติดนานขึ้นซึ่งรู้สึกว่ามันก็ make sense แต่ว่ามันไม่ make sense ในเรื่องของค่าใช้จ่ายเพราะน้ำหอมเราไม่ได้มีอยู่กลิ่นเดียวถ้าเราอยากจะให้เดลิน่าติดเพิ่มเราต้องไปซื้อโลชั่นกลิ่นเดลิน่าหรอหรือว่าถ้าอยากจะให้แบบChloe Love Story ติดนานขึ้นเราต้องไปซื้อโลชั่นกลิ่นนั้นหรออะไรเงี้ยถ้าเรามี10ขวดเราต้องซื้อ10โลชั่นหรือ10น้ำมันมันก็ไม่ make sense ไงสำหรับนุ้ยแล้วส่วนตัวนุ้ยก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันช่วยมากขนาดนั้นสิ่งที่ช่วยที่สุดนั่นก็คือข้อแรกเลยคุณสมบัติของน้ำหอมเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้น้ำหอมที่กลิ่นติดทนนานและหรือฟุ้งดีๆเราก็ต้องเลือกน้ำหอมที่มีคุณสมบัติแบบนั้นก่อนค่ะเพราะว่าถ้าเกิดมันไม่มีคุณสมบัติเหล่านั้นเนี่ยต่อให้เราฉีดตรงจุดสำคัญ4 5 8จุดนะมันก็ไม่ช่วยมันก็ช่วยได้นิดหน่อยตัวที่นุ้ยสามารถยกตัวอย่างได้ชัดๆเลยนะก็คือ Chloe Love Story ตัวนั้นนี่ performance แย่มากไปกลิ่นน้ำหอมที่หอมนุ้ยว่าฉีดทับ3สเปรย์ที่เดิมกลิ่นมันก็ยังหายไปเร็วอยู่ค่ะเพราะว่าคุณสมบัติเขาไม่ดีทีนี้เราก็ต้องรีเสิร์ชก่อนว่าน้ำหอมนั้นเนี่ยมีการฟุ้งกระจายและการติดทนนานดีแค่ไหนรีเสิร์ชได้จากไหนอย่างหนึ่งเลยก็คือ fragrantica.com อย่างที่2เลยก็คือดูตาม YouTube หรือว่า Google เอาค่ะคือถ้าประชาชนส่วนใหญ่รีวิวว่ามันฟุ้งได้ดีเนี่ยนึกว่าโอกาสที่มันจะฟุ้งได้ดีและติดบนผิวเราได้ดีเนี่ยก็มีโอกาส 80-70% นะคะอย่างเช่นตัวนี้เป็นต้นนุ้ยยังไม่เจอใครบอกว่าฟุ้งไม่ดีนะเพราะว่าโคฟุ้งดีมากแล้วก็ยังไม่เจอใครบอกว่ากลิ่นติดไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือสำคัญที่ตัวน้ำหอมเป็นอันดับ1เลยมากกว่าจุดที่ฉีดอีกนอกจากทำรีเสิร์ชแล้วนะคะถ้าเป็นไปได้เนี่ยจริงๆแล้วควรจะเลยค่ะก็คือการลองน้ำหอมด้วยตัวเองเพราะว่าถ้าเกิดเราบลายบายเนี่ยมันก็มีโอกาสเสี่ยงด้วยอย่างที่นุ้ยบอกอะค่ะถ้าเกิดตามรีเสิร์ชเราเนี่ย 70-80% ของคนบอกว่าติดดีฟุ้งดีโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวเราก็มีสูงมากขึ้นแต่ไม่ได้แปลว่าจะเสมอไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องควรจะลองด้วยตัวเองด้วยและที่สำคัญเนี่ยเคมีของบนตัวคนแต่ละคนไม่เหมือนกันถ้าเกิดกลิ่นเกิดฟุ้งดีแต่ว่ามันไม่ถูกกับปฏิกิริยาเคมีบนผิวเรามันก็อาจจะกลายเป็นกลิ่นฟุ้งที่เหม็นๆก็ได้ค่ะอันดับที่2ที่จะสามารถยืดอายุกลิ่นได้มากขึ้นนั่นก็คือการสเปรย์ลงบนเสื้อผ้าค่ะอันนี้เราต้องระวังนิดนึงนะคะว่าน้ำหอมนั้นเนี่ยจะไม่ไปทำให้เสื้อผ้าเป็นคราบเท่าที่ผ่านมานะคะน้ำหอมที่นุ้ยใช้ก็ยังไม่มีตัวไหนที่ทำให้เสื้อผ้านุ้ยเป็นคราบอะค่ะแต่ทีนี้ก็ต้องลองดูก่อนนะโดยเฉพาะเสื้อผ้าสีอ่อนๆนะคะอันนั้นคือช่วยยืดอายุได้จริงๆแล้วก็ทำให้กลิ่นมันไม่เพี้ยนด้วยเพราะว่าถ้าน้ำหอมฉีดบนผิวเราเนี่ยผิวเรามีปฏิกิริยาเคมีต่างกันกลิ่นอาจจะเพี้ยนกลิ่นอาจจะทำให้ติดทนนานมากขึ้นน้อยลงต่างกันแวรี่นิดๆหน่อยๆนะไม่ได้เยอะมากสำหรับนุ้ยแต่ว่าความเพี้ยนของกลิ่นเนี่ยอาจจะต่างกันเยอะแต่ว่าถ้าเราฉีดลงบนผ้านอกจากกลิ่นจะยืดอายุได้นุ้ยว่าอย่างน้อย 1-2 ชั่วโมงแล้วเนี่ยกลิ่นมันจะไม่เพี้ยนด้วยค่ะกลิ่นก็จะเหมือนเดิมอันนี้ช่วยมากยิ่งถ้าเกิดเป็นตัวที่ performance ดีๆเนี่ยก็คือจนกว่าจะซักผ้ากลิ่นมันก็จะยังติดอยู่อย่างเช่นตัวนี้หรือ Ombre Nomade หรือว่า Baccarat Rouge เนี้ยหรือตัวพวกArmani Code Profumo มั้ง
คือนุ้ยจำชื่อไม่นุ้ยชอบจำชื่อสลับกันอะพวกโค้ด Perfumer Aqua di Gio Absolute ที่ performance ดีๆอันนั้นก็คือจนกว่าจะซักผ้าเหมือนกันถ้าชอบนะ อันนี้คือช่วยจริงๆและสาเหตุที่นุ้ยฉีดลงบนไหล่ก็คือเวลานุ้ยฉีดนุ้ยจะดึงเสื้อออกอย่างนี้นะคะแล้วก็สเปรย์เสร็จแล้วก็ปิดเพราะว่ามันจะโดนเสื้อผ้านุ้ยทำให้กลิ่นน้ำหอมนุ้ยเนี่ยอยู่ติดทนนานมากขึ้นแล้วก็เหมือนกันค่ะตรงข้อพับนุ้ยก็จะดึงเสื้อขึ้นฉีดสเปรย์ใช่ป่ะแล้วก็เอาแขนเสื้อทับลงคือมันก็จะมีไอน้ำหอมหน่อยๆอ่ะขึ้นมาติดบนเสื้อเราโดยปริยายค่ะนอกจากถ้าเกิดสมมุติว่ากลิ่นนั้นนะมันประมาณแย่จริงๆนุ้ยอาจจะฉีดลงบนเสื้อผ้าทับด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะยังไงเพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะหรือว่าคนไหนมีทริคอะไรอย่างอื่นแนะนำกันมานะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย